สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Golden Effect นะครับในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้ RSI ในการเทรด Forex แล้วก็ทองคำด้วยการตั้งค่าง่ายๆมือใหม่ก็สามารถทำได้นะครับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมมาดูวิธีการทำงานของตัวของ RSI และเทคนิคที่จะทำให้คุณเทรดได้ดีขึ้นโดยใช้ตัวของ RSI นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราใส่อินดิเคเตอร์นั่นก็คือตัวของ RSI นั่นเองเราก็ใส่อินดิเคเตอร์เข้าไปเลย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตัวของ RSI เนี่ยก็เป็นอินดิเคเตอร์ยอดนิยมมีให้ใช้ในแทบทุกแพลตฟอร์มค่าพื้นฐานที่ใช้ก็จะเป็นในส่วนของ RSI 14ตัวนี้เลยนะความยาว RSI 14แหล่งกำเนิดก็เป็นปิดเหมือนเดิมนะครับตัวของ BB Standard Deviation เป็น2ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรเลยวิธีการใช้ตัวของ RSI หลักๆที่เขาใช้กันก็จะมี1ดูเส้นตัดกันเส้นตัดกันคือตรงไหนก็คือในส่วนของเส้นสีเหลืองแล้วก็เส้นสีม่วงที่คุณเห็นในกราฟตรงนี้นะตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนการแจ้งสัญญาณเทรดนั่นเองสำหรับตัวของ RSI นะครับถ้าเส้นสีม่วงตัดสีเหลืองขึ้นตรงนี้แสดงว่าตอนนี้เป็นสัญญาณ buy และอีกแบบหนึ่งก็คือเส้นสีม่วงตัดสีเหลืองลงแบบนี้เป็นสัญญาณเซลล์อันนี้ก็เป็นวิธีพื้นฐานที่คนส่วนมากก็ใช้ RSI ในการดูตรงนี้เพื่อหาจุดเข้าจุดออกของเรานั่นเองนะครับวิธีถัดไปที่ชอบใช้ดูกันนั่นก็คือใช้เป็นตัวของ OB และ OS นั่นก็คือดู Overbought และ Oversold ของ RSI ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีเลเวลทั้งหมด2เลเวลนะครับนั่นก็คือค่า RSI ที่เกิน70แล้วก็ค่า RSI ที่น้อยกว่า30ส่วนมากแล้วเขาก็เอาไว้ใช้ดูเพื่อที่จะคาดการณ์จุดกลับตัวที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากตัวของ RSI นั่นเองถ้าเกิดว่าค่าของ RSI เกิน70ขึ้นไปเมื่อไหร่แบบนี้แล้วก็มีการกลับลงมาต่ำกว่า70ส่วนมากแล้วเขาก็จะเข้าเทรดทางด้านของเซลล์เพราะว่าถือว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นโซน Overbought นะครับหรือว่าการมีแรงซื้อมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาลงมาต่ำกว่า Overbought เมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้แรงซื้อก็น่าจะหมดไปแล้วแล้วก็จะเป็นในส่วนของขาลงแทนอีกแบบหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Oversold นั่นก็คือค่าลงมาต่ำกว่า30และดีดกลับขึ้นไปตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ขาลงน่าจะสิ้นสุดแล้วแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือ3แบบหลักๆที่เขาใช้แต่สิ่งที่ผมจะสอนในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของ Overbought Oversold ตรงนี้แต่จะเป็นตัวเส้นตรงกลางตรงนี้นะครับเส้น50ซึ่งตัวของเส้น50ก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ต้องการเทรดตามแนวโน้มซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับให้ดูว่าตัวของเส้น50เนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงและอีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือตัวของ Divergence นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้เรื่อง Divergence ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ดูกันตัวของ RSI 50ที่ผมนิยมใช้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวบอกแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ขาลงเรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับว่าเราใช้ RSI 50ยังไงบ้างให้ดับเบิลคลิกที่ตัวของ RSI อันนี้ในแพลตฟอร์ม TradingView นะถ้าเกิดว่าใครใช้แพลตฟอร์มอื่นก็สามารถที่จะตั้งค่าตามแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยแล้วเราให้เลือกไปที่รูปแบบนะครับ การตั้งค่าของ RSI ที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็คือเราจะปิดตัวของเส้นสีเหลืองนั่นก็คือตัวของ RSI Base MA ออกไปและ Upper Band Lower Band เราก็ออกไปด้วยนะครับต่อมาตัวของ RSI Upper Band เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนค่าเป็นประมาณ53และด้านล่างก็จะอยู่ประมาณ47นั่นก็คือมันจะอยู่เหนือตัวของเส้น50สักนิดหนึ่งแบบในโซนที่ผมเห็นให้ทำให้ดูตรงนี้นะครับและเส้นตรงกลาง RSI Middle Band เนี่ยก็ตั้งไว้ที่50เหมือนเดิมได้เลยนะตัวของ RSI ที่ใช้เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าตัวของราคามันอยู่เหนือเส้น RSI 50ส่วนมากแล้วราคามักจะเป็นในส่วนของขาขึ้นนั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆในกราฟนะครับอย่างที่คุณเห็นว่า
ตัวของ RSI ราคามันอยู่เหนือ50แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยในตัวของกราฟเองก็จะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นตัวของแนวโน้มขาขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นจำง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ามันอยู่เหนือ50แสดงว่าตอนนี้ราคาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองและอีกแบบหนึ่งก็คือตัวของแนวโน้มขาลงแนวโน้มขาลงก็ดูง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าราคาอยู่ต่ำกว่าราคาของ RSI อยู่ต่ำกว่า50คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาก็จะเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแยกตัวของแนวโน้มขาขึ้นและขาลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากการที่เราดูตัวของ RSI เพื่อที่หาจุดเข้าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับจุดเข้าที่ผมพูดถึงเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างในด้านของขาขึ้นกันก่อนว่าดูยังไงบ้างส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่า RSI เป็นขาขึ้นหรือว่าค่ามากกว่า50อย่างที่คุณเห็นในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคามักจะมีการย่อตัวลงมาแถวๆเส้น50หรือว่าสัมผัสตัวของเส้น50ก็ได้เช่นเดียวกันอย่างที่ผมให้คุณใส่กราฟเป็น53แล้วก็47เนี่ยเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าโซนตรงตัวของ50-53เนี่ยเป็นโซนที่ดีที่เราจะเข้าเทรดเพราะว่าราคาย่อตัวมาค่อนข้างที่จะเยอะหมายถึงตัวของ RSI นะครับถ้าเกิดว่าตัวของ RSI เกิน53ขึ้นไปเนี่ยส่วนมากแล้วราคามักจะกลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นละแต่ถ้าเกิดว่าราคาลงมาทดสอบที่โซน50-53ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ราคาเกิดการพักตัวหรือว่าย่อตัวตามแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้นอย่างแนวโน้มขาขึ้นส่วนมากคุณก็จะเห็นกราฟเป็นประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดและมันจะมีการย่อตัวก่อนเมื่อย่อตัวเมื่อไหร่มันก็จะกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งทำจุดสูงสุดใหม่แล้วมีการย่อตัวแล้วก็กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งทำจุดสูงสุดใหม่แล้วมีการย่อตัวซึ่งการย่อตัวตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวของ RSI ในการดูว่าตรงไหนน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดการย่อตัวละแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นได้อย่างยกตัวอย่างตัวของแนวโน้มขาขึ้นที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ RSI เกิน50ขึ้นไปนะครับเสร็จปุ๊บมีการเลื่อนตกลงมาพอมันตกลงมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมาทดสอบแถว50ถึง53เมื่อมันมาทดสอบแถว50ถึง53และไม่สามารถที่จะผ่านลงไปต่ำกว่า50ได้โอกาสที่ราคาจะสิ้นสุดการย่อตัวก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ RSI ทะลุเกินในส่วนของ53อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นเมื่อราคาสามารถทะลุตัวของ53ไปได้แสดงว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเข้าเทรดในด้านของแนวโน้มหลักนั่นก็คือขาขึ้นนั่นเองเราก็สามารถที่จะเข้าบายได้เลยอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆในการใช้ตัวของ RSI ในการเทรดทางด้านของขาขึ้นต่อไปเรามาดูทางด้านของขาลงกันบ้างว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับด้านขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ RSI นั้นมีราคาที่ต่ำกว่า50อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่าตอนนี้ราคานั้นเป็นในส่วนของขาลงแล้วคุณก็จะเห็นว่าตัวของ RSI นั้นกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ50ซึ่งมันอาจจะทะลุขึ้นไปนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมักจะกลับลงมาต่ำกว่า47นั่นเองอย่างที่บอกนะครับด้านบน53ด้านล่าง47เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาต่ำลงมากว่า47คุณก็จะสามารถเข้าเทรดได้โดยหวังผลทางด้านของเซลล์นั่นเองซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ราคาขึ้นไปทดสอบและไม่สามารถที่จะผ่านโซนตรงกลางไปได้และกลับเข้าสู่แนวโน้มเดิมของมันเนี่ยตัวของราคาด้านบนก็จะทำเหมือนกันนั่นก็คือมันก็จะเป็นทางด้านของเซลล์เหมือนกันนั่นเองนะครับหรือว่าราคาก็จะลดลงและหมดในส่วนของการย่อตัวแล้วก็จะเข้าสู่แนวโน้มหลักเหมือนเดิมนั่นเองอย่างตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นไปนะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยราคามันมีราคาของ RSI ต่ำกว่าตัวของ47ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของเซลล์ได้ทันทีวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการดูเบื้องต้นสำหรับคนที่ใช้ตัวของ RSI Trade
แต่คุณก็ต้องแม่นเรื่องแนวโน้มด้วยซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีอินดิเคเตอร์มาช่วยในการดูเรื่องของแนวโน้มอีกทีว่าคุณจะทำไงให้จุดเข้าของเราเนี่ยไม่หลงทิศหลงทางนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าคุณใช้แค่เนี้ยคุณก็สามารถที่จะเทรดด้วยตัวของ RSI ได้แล้วสำหรับคนที่รู้จัก Price Action อยู่แล้วนะแล้วก็ใช้ตัวของแนวโน้มเป็นคุณก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูตัวของค่าของ RSI ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่วิธีการถัดไปที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้อินดิเคเตอร์ช่วยในการที่จะทาสีให้ตัวของ Candlestick ให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ดีขึ้นนั่นเองวิธีการนะครับเราก็จะเข้าไปที่ตัวของอินดิเคเตอร์แล้วพิมพ์หาตัวนี้เลย RSI Candle นะครับซึ่งก็จะได้รับความนิยมพอสมควรตัวของ RSI Candle ก่อนที่เราจะมาเริ่มใช้เนี่ยให้คุณดับเบิลคลิกที่ตัวของการตั้งค่าชาร์ตก่อนนะดับเบิลคลิกก็ได้หรือว่าคลิกขวาแล้วเลือกตัวของการตั้งค่าก็ได้เช่นเดียวกันเสร็จปุ๊บตัวของบอดี้ที่คุณเห็นตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดเพื่อที่จะให้ตัวของ RSI Candle เนี่ยมันพลอตสีได้ดียิ่งขึ้นนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของอินดิเคเตอร์ตัวของ RSI Candle ตัวเนี้ยเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนค่ามันอีกทีหนึ่งตัวของ RSI bar สีก็เป็นสีเขียวกับสีแดงปกตินะครับส่วนในของข้อมูลเนี่ย up level ให้คุณเปลี่ยนด้านบนเป็น53หมายความว่ายังไงถ้าเกิดว่าตัวของ RSI มีค่ามากกว่า53ตัวของชาร์ตของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสีเขียวนั่นเองแล้ว down level เราก็จะเปลี่ยนเป็น47นะครับนั่นก็คือถ้าค่าของ RSI น้อยกว่า47ตัวของชาร์ตของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกดตกลงไปได้เลยเมื่อเราพลอตแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้คุณจะเห็นแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวของ RSI ด้านล่างดูก็ได้นะครับวิธีการของมันเนี่ยก็ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าราคาต่ำกว่า47คุณก็จะเห็นในกราฟว่าตัวของชาร์ตเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสีแดงหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ในโซนตรงกลางนั่นก็คือราคาอยู่ระหว่าง47ถึง53หรือว่าโซนตรงกลางตัวของแท่งเทียนในนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเห็นแท่งเทียนสีดำเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ราคากลับมาทดสอบที่ตัวของ RSI ในโซนที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองถ้าเกิดว่าราคากลับมาทดสอบในโซนของ RSI เมื่อไหร่เนี่ยให้คุณเตรียมตัวในการเข้าเซลล์หรือว่า buy ตามแนวโน้มที่เกิดขึ้นอย่าง RSI Candle ตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บเมื่อไหร่ RSI น้อยกว่า47มันจะกลับมาเป็นสีแดงอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือแท่งถัดไปนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณเห็นแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้เลยวิธีการนี้ทำให้คุณไม่ต้องมานั่งดูตัวของ RSI ด้านล่างและก็ยังสามารถที่จะเข้าเทรดได้ค่อนข้างที่จะดีอีกอันหนึ่งก็อันนี้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นสีดำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีแดงคุณก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีอันนี้ก็คือในส่วนของขาลงนั่นเองต่อไปเรามาดูขาขึ้นกันบ้างขาขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตัวของ RSI Candle มันก็จะแสดงสีเขียวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเมื่อเราเห็นสีเขียวเยอะๆแบบนี้เนี่ยต่อมาที่เราจะทำก็คือเราจะเข้าเทรดโดยที่รอให้เกิดสีดำเกิดขึ้นก่อนหรือว่าเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นสีดำแสดงว่าตอนนี้ราคาเข้าสู่ช่วงของการพักตัวนั่นเองเมื่อสีดำเสร็จสิ้นแล้วก็เกิดตัวของสีเขียวเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าบ่ายตามแนวโน้มขาขึ้นได้เลยตรงนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้เทรดได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะวิธีการเทรดก็จะประมาณนี้สำหรับการใช้ตัวของโซน50ในการเทรดด้วย RSI นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่คุณก็อาจจะพลาดในการดูแนวโน้มได้การดูแนวโน้มส่วนมากก็ดูด้วยตาเปล่าก็จะมองเห็นนะครับว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นหรือว่าเป็นขาลงแต่ก็ยังมีหลายๆท่านไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้แนวโน้มอยู่ในทิศทางไหนกันแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มอินดิเคเตอร์อีกตัวหนึ่งเข้ามา
แต่ถ้าเกิดว่าใครดูแนวโน้มเก่งอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวของ Indicator ตัวนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่เลยนะครับ Indicator ที่ผมจะเพิ่มขึ้นมาก็สำหรับมือใหม่ที่ดูแนวโน้มไม่เก่งก็จะใช้ตัวของ Moving Average ในการดูนะครับ Indicator ที่ใช้ก็พิมพ์ EMA เข้าไปแล้วก็ใช้ตัวของ20 50 100 200ตัวนี้ก็จะพลอตในกราฟก็จะเป็นเส้น Moving Average Exponential 20 50 100 200ในกราฟนั่นเองวิธีการดูก็ง่ายๆเลยนะครับเราจะใช้ตัวของเส้น Moving Average เนี่ยดูในแนวโน้มระยะยาวว่าตอนนี้แนวโน้มที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าเป็นตัวของไซด์เวย์นั่นเองเรามาเริ่มที่ตัวของขาขึ้นก่อนขาขึ้นวิธีการดูง่ายๆก็คือตัวของเส้น Moving Average 200ต้องอยู่ด้านล่างเสร็จปุ๊บก็จะเป็น150แล้วก็เป็น20เรียงตัวกันแบบนี้นะครับอันเนี้ยเราก็จะแยกได้แล้วว่าตอนเนี้ยแนวโน้มเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหาก็คือหาตัวของ RSI Candle ที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วกลับมาเป็นสีเขียวแบบในกราฟตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วโดยที่ตัวของเทรนด์หรือว่าตัวของแนวโน้มเนี่ยเราก็จะไม่หลงทิศหลงทางนะครับอีกแบบหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเส้นเรียงกันเป็นในส่วนของขาลงแบบนี้200 150แล้วก็20ตอนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าราคาเป็นในส่วนของแนวโน้มขาลงสิ่งที่เราจะรอใช้ก็คือตัวของแท่งสีดำแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมีแท่งสีแดงเกิดขึ้นแสดงว่าตอนนี้มันขึ้นไปทดสอบที่โซน 47-53 ละแล้วไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงมาต่ำกว่า47เมื่อไหร่ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะใช้ตัวของสัญญาณเทรดจากตัวของ RSI 50เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ในการเข้าเทรดอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ใช้ตัวของ RSI 50หรือว่าโซนตั้งแต่53ถึง47ในการดูแนวโน้มและคัดกรองแนวโน้มอีกทีด้วยตัวของ Moving Average นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกฎในการเทรดของขาบายและขาเซลล์ของเรากันว่าจะทำยังไงกันบ้างอันดับแรกสุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขาบายก่อนขาบายกฎที่เราต้องใช้ก็จะมีง่ายๆตามนี้นะครับ1ตัวของ EMA ที่เราพลอตลงไปต้องแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นคืออะไรนั่นก็คือตัวของ200 150และ20ต้องเรียงตัวกันดีอันที่2ที่จะต้องดูก็คือตัวของ RSI มีการกลับลงไปทดสอบโซน 53-47 เสร็จปุ๊บไม่สามารถที่จะลงไปต่ำกว่านั้นได้นั่นก็คือมันอาจจะต่ำกว่า47ก็ได้นะอย่างในกราฟตรงเนี้ยมันก็ต่ำกว่า47หน่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วไปยืนเหนือโซน53ได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อราคายืนเหนือโซน53ได้อีกครั้งหนึ่งเราก็จะเข้าเทรดในด้านของขาบายแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูการเทรดจริงกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้2กฎเนี่ยแล้วเราจะเข้าเทรดยังไงถึงจะดีที่สุดนะวิธีการก็คือเราเห็น EMA ตอนนี้เป็นขาขึ้นเพราะว่าตัวของ Moving Average 200 150แล้วก็20เนี่ยเรียงตัวกันละเพราะฉะนั้นเราจะมองหาโอกาสในการบายต่อมาเรารอให้ตัวของ RSI ลงมาก่อนนะครับแล้วเสร็จปุ๊บขึ้นไปด้านบนเมื่อไหร่ก็ตามตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่มันกำลังกลับตัวอยู่เพราะฉะนั้นเราอยากจะไม่เข้าเทรดตรงนี้เราจะรอจนกว่าจะมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้นนั่นก็คือเราจะเข้าเทรดแท่งสีเขียวตรงนี้นั่นเองอาจจะแจ้งสัญญาณเทรดช้าหน่อยแต่วิธีการนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถเทรดได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำถึงแม้ว่าจะเทรดไม่บ่อยแต่อัตราการทำกำไรก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับสำหรับมือใหม่วิธีการซื้อก็ง่ายๆนะครับรอให้แท่งเทียนปิดก่อนที่แท่งเทียนปิดคุณไม่ควรที่จะเข้าเทรดเพราะว่าตัวของ RSI Candle เนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้อยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แท่งเทียนปิดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นสีเขียวและมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงสีตรงนี้ไปละข้อนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเทรดทองหรือว่า Forex หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆยังไงคุณก็ต้องรอให้แท่งเทียนมันปิดก่อนแล้วคุณค่อยเข้าเทรดนะครับวิธีการเราก็จะเข้าเทรดตรงนี้เลยโดยที่ตั้ง stop loss ไว้ที่จุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟด้านซ้ายมือนะเรามองไปด้านซ้ายเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นตัวของ stop loss และตัวของ take profit ผมจะใช้1
1.5 เท่าของ stop loss นั่นเองก็อยู่ประมาณนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำกำไรได้ถึง 1.5 เท่าที่เราตั้งเอาไว้แล้วต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปอีกคุณก็จะเห็นได้ว่ากฎการเข้าเทรด buy ของเราก็ยังคงที่เหมือนเดิมและตัวของเส้น moving average ตอนนี้ก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ตัวของ RSI เนี่ยมีการย่อตัวและกลับขึ้นไปยืนเหนือค่า53เราก็จะเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจุดที่เราเข้าเทรดก็คือจะเป็นตรงนี้นั่นเอง stop loss เหมือนเดิมนะครับใช้จุดต่ำสุดที่เรามองเห็นในกราฟและตั้งเป้าหมายไว้ที่ประมาณ1ต่อ 1.5 ก็จะเห็นได้ว่าเราใช้เวลารอหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันอันที่3ก็คือตรงนี้นะครับใช้กฎเดิมเลยนั่นก็คือตัวของราคาของ EMA ก็ยังเรียงตัวกันเป็นขาขึ้นอยู่และก็จะทำในแนวโน้มขาลงอันนี้มีอีก1เทรดนะครับซึ่งเทรดตรงนี้เนี่ยมันก็จะโดนตัวของ stop loss ไปก็เป็นปกติของการเทรดด้วยการวิเคราะห์กราฟก็ต้องมี stop loss บ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้องได้กำไรมากกว่าขาดทุนนั่นเองอันที่3เราก็จะเข้าเทรดเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเราก็รอให้ตัวของสีเขียวเกิดขึ้นพอสีเขียวเกิดขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณตั้งเป้าหมายไว้ที่1ต่อ 1.5 เหมือนเดิมตรงนี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างที่จะหลายครั้งพอสมควรและอีกอันหนึ่งตรงนี้คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้แต่อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ2เทรดนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นแท่งเขียวๆยาวๆเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าก็ได้รอให้ตัวของแท่งเทียนมันต่ำกว่านี้หน่อยก็ดีเพราะว่าการที่เกิดตัวของแท่งยาวๆเขียวๆแบบนี้เกิดขึ้นโอกาสที่ราคาไม่สามารถที่จะไปต่อได้นั้นก็มีค่อนข้างที่จะสูงมันเป็น price action พื้นฐานในเรื่องของ candlestick ที่ควรที่จะระวังไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าที่แท่งใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของ stop loss เราค่อนข้างที่จะไกลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำให้มันถึง1ต่อ 1.5 เท่าก็ค่อนข้างที่จะยากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้นะครับถ้าเกิดว่าเห็นแท่งใหญ่ๆก็อาจจะหยุดไว้ก่อนก็ได้และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ moving average ไม่เรียงตัวกันอย่างในกราฟตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำก็คือคุณอาจจะเปลี่ยนไปดูคู่เงินอื่นหรือว่าค่าเงินอื่นก่อนจะดีกว่าในการเข้าเทรดช่วงที่ตัวของ moving average ไม่เรียงกันเพราะถ้าเกิดว่า moving average ไม่เรียงกันเนี่ยแสดงว่าตอนนี้สิ่งที่คุณคาดการณ์ไว้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันอาจจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งก็ได้แต่ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของแนวโน้มขาลงกันแนวโน้มขาลงก็เช่นเดิมนะครับนั่นก็คือเราจะรอให้ตัวของ moving average เนี่ยมีการเรียงตัวกัน100ตรงนี้ก็ได้นะ100 250แล้วก็20เรียงตัวกันในทิศทางของขาลงนั่นเอง200ต้องอยู่ข้างบนแล้วก็20ต้องอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับเมื่อเราเห็นแบบนี้เกิดขึ้นแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นขาลงเราจะมองหาโอกาสในการเซลล์เท่านั้นเราจะไม่มองหาโอกาสในการบายเด็ดขาดเมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณไปดูตัวของแท่งเทียนที่เกิดขึ้นคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมีการย่อตัวแล้วเกิดแท่งสีดำแปลว่าอะไรตอนนี้ตัวของค่าของ RSI อยู่ประมาณ47ถึง53ซึ่งเป็นโซนที่เราคาดการณ์ว่าการพักตัวของราคาน่าจะสิ้นสุดไปแล้วจะกลับไปสู่แนวโน้มขาลงเหมือนเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นแท่งต่อมาเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ RSI นั้นต่ำกว่า47ละเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเข้าเซลล์นะครับเมื่อเราเห็นแบบนี้ให้เราเปิดเซลล์เลยนะครับเมื่อแท่งเทียนมันปิดเราก็จะช็อตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บตัวของจุดสูงสุดเราก็จะอยู่ประมาณนี้จะเห็นได้ว่ามันขึ้นไปเหนืออยู่นิดนึงนะเพราะฉะนั้นการที่เราตั้งตัวของ stop loss เราก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงด้วยเช่นเดียวกัน
เอาที่ 1.5 เท่า จะเห็นได้ว่าพอแท่งถัดมาเราก็สามารถที่จะเก็บกำไรได้ 1.5 เท่าแล้วต่อมาอีกแท่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับเกิดสีดำเสร็จปุ๊บเป็นสีแดงแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มกลับเข้าสู่ขาลงอีกเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นแนวโน้มแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะช็อตได้เลยแล้วก็ตั้งผลตอบแทนไว้ที่1ต่อ 1.5 เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งการเทรดของเราอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่โอกาสที่ราคาสามารถที่จะไปถึง1ต่อ 1.5 เท่าได้ก็มีค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอย่างอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดทางด้านของช็อตได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่1ต่อ 1.5 ซึ่งตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ถึงถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เพราะว่า2เทรดก่อนหน้านี้คุณได้กำไรไปแล้วกำไร 1.5 ก็เป็น3เท่านะครับแต่เราจะเสีย1เท่าตรงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีกำไรอยู่และต่อมาตัวแท่งนี้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรคุณก็อาจจะไม่เข้าเทรดเพราะว่าตัวของ SL เราจะกว้างมากเกินไปนะครับพยายามหาเทรดที่ตัวของ Stop Loss เราไม่สูงมากนักเพราะว่าถ้าเกิดว่า Stop Loss เราสูงเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรคืนก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ตัวของ RSI สำหรับการเทรดโดยใช้ตัวของค่า50ในการดูแนวโน้มของราคาว่าจะสิ้นสุดการพักตัวแล้วเราก็จะเข้าเทรดตามตัวของแนวโน้มหลักถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้เนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานที่แน่นพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพื้นฐานก็สามารถที่จะเข้าดูวิดีโอคอร์สสอนฟรีของกลยุทธ์ FX ได้เลยผมส่งลิงก์ไว้ในคำอธิบายวิดีโอนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันอย่าลืมกดติดตามกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางกลยุทธ์ FX ขอบคุณมากครับ